โอ้ขาดทุนกิ่งไม้ที่เศร้าแฝงเงาตัวโตมองมาโศกซ้ำโศกซ้อนโศกย้อนยอกใจยืนร้องไห้อยู่ใต้โศกนั้นไม่ขอรักใครที่ใจวิโยทักโศกใจซ้อนเพราะโศกมันทอนสะท้อนชีวันถึงแม้จะคอยจนเกินจะขอรอเธอทุกวันไม่เปลี่ยนแปลงพันให้โศกซ้ำรอมีเพียงน้ำตาครับที่จะปลอบใจตัวเองขึ้นชื่อว่าผัวกับเมียอย่างไรก็ต้องให้ความรักความห่วงใจและแต่ชุดที่เด็กได้สวมใส่นอนนะเดือนนอนตรงนี้คุยกับอีโปมันก็เดี๋ยวพี่อยู่ใกล้เป็นไงมึงอ่ะฮะมึงอย่าพูดดังไปนะทำไมล่ะเมียกูกำลังจะนอนทางนี้เดือนดูสู้ๆนะจะหลับแล้วเหรอพี่ยังไม่ได้หอมก่อนนอนเลยจินตนาการดีสงสัยจะตื่นกัญชาให้พี่หอมก่อนนะเดือนอ๋อครับบอกเดือนซักหน้าด้วยมึงอย่าเสียงดังสิวะทำไมเดือนนอนอยู่เดี๋ยวเดือนตื่นมึงทำใจบ้างนะเว้ยโอ้มึงจะพูดยังไงกับมึงเนี่ยนะเดี๋ยวว่าเดือนเนี่ยเขาทำเพื่อแผ่นดินมึงต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยคิดถึงได้มึงก็ต้องคิดถึงเรื่องแผ่นดินบ้านเมืองเขาก่อนเฮ้ยกูว่าเดือนนอนไม่ถนัดว่ะทำไมล่ะเดือนนอนหนุนตักพี่ไหมเอาที่นอนหนุนตักพี่มึงหลบไปสิเดือนจะเหยียดทั้งลูกเอาตีนมาถึงกูเนี่ยเหยียดให้เต็มที่เลยทุกเดือนหลับฝันดีนะเล่นจะเก็บภาพหมดเลยนอนด้วยเดือนสุริยะกูจะมาที่นี่แหละไอ้ดังจะมาที่นี่มึงยังไม่รู้เลยว่าพี่เดือนอยู่ที่ไหนเนี่ยวิ่งมามั่วตัวกูมาที่นี่กูจะมาหาพี่เขยกูไงแล้วมึงรู้เหรอพี่เขยมึงอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่แหละพี่สุริยาดูแลพี่เดือนยังไงมึงก็ใจเย็นมีคนใช้พี่เดือนไปตายที่บดินทร์ราชาใจเย็นก่อนเพื่อนค่อยคุยเว้ยพี่สุริยาพี่สุริยาเฮ้ยพี่ทำอะไรอยู่เนี่ยพี่สุริยาเดี๋ยวเดือนกำลังจะนอนอย่าเสียงดังเดี๋ยวเดือนตื่นโอ้โหนี่เป็นไปได้ขนาดนี้เลยเนี่ยผู้หญิงคนไหนเนี่ยทำให้เขาเป็นแบบนี้ได้เนี่ยมันเป็นเวรกรรมเลยเสียงดังไม่ได้เลยไม่รู้ว่ากลัวคนบนบ้านหรือกลัวคนในรถได้ยินเสียงดังไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเดือนออกจากบ้านกูไปอย่าเล่นอย่างนี้เนาเดือนหัวแตกแล้วพี่สุริยาพี่เป็นอะไรมาเพ้ออะไรอยู่เนี่ยพี่รู้ยังพี่เดือนไปไหนทำไมฉันได้ข่าวมามีคนใช้พี่เดือนไปที่เป็นราชาไปหากษัตริย์เห็นมาได้แล้วแบบนี้พี่เดือนยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าทำไมพี่ปล่อยพี่เดือนไปแบบนี้ได้พอเวลาพี่ก็รักจังเลยพอเวลาพิษมึงก็ปล่อยให้เขาเดินตามฝนมึงทิ้งเขาเลยมึงปล่อยเขาลงตรงสี่แยกไฟแดงอ่ะไอ้ตุลียามึงก็อย่ายิ้มเท่มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงจิตใจพี่ทำด้วยอะไรเนี่ยฮะด้วยอะไรโอ้ยใจมึงจริงเมื่อไหร่จะหยุดฮะเมื่อไหร่พวกมึงเอาเมื่อไหร่หยุดสักทีพี่สุริยาพี่บอกฉันมาอย่างนี้พี่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยพี่เป็นผัวพี่เดือนพี่เป็นพี่เขยฉันแต่พี่ดูแลพี่เดือนไม่ได้เลยเย็นๆก่อนไปโกรธมันไม่ถูกคนที่ต้องโกรธน่ะ
ไม่ใช่ เร็ว สุริยา นั่นเรียกมั่วซั่วหรือเปล่าจริงนะแล้วกูช็อตจะโชคเนี่ยมันยังไงหน่อยเทียน อะไรล่ะ เฮ้ยมากันทำไมเนี่ย ไม่รู้ เร็วเร็ว ยิงเลย ที่ผมหายที่ไม่เคยลืมงานได้ตลอด เดี๋ยวพี่สุริยาฉันไม่เข้าใจในตัวพี่เลยทำไมล่ะพี่รักพี่เดือนหรือเปล่าพี่ก็รู้นี่ว่าเห็นมาได้แค่นานช้างมันชั่วแค่ไหนแต่พี่ปล่อยให้พี่เดือนไปได้ยังไงพี่ก็รู้อยู่เต็มอกแต่จะให้พี่ทำยังไงอ่ะ มันจะโกรธจริงไหมนั่นน่ะมันจะได้โกรธมึงเลยนี่ไอ้เพียมึงฟังนะคนที่จะต้องโกรธกันไม่ใช่สุริยา ทำไมอ่ะ ที่ต้องโกรธน่ะก็คือองค์พระชาบดีเขาเป็นคนใช้เดือนไป องค์อะไรนะ องค์พระชาบดี นายรับพอดี นะครับวันนี้ มันเป็นคนดี มันเป็นใครพี่ นี่กูอยู่เมืองไหนอ่ะ นะครับวันนี้ อาราบดีอ่ะ นายรับพอดีมันเป็นใคร เป็นเจ้าอยู่ในเมือง มันอยู่ในเมืองใช่ไหม ในวังนะเว้ย ไอ้นายรับพอดีมึงเป็นใครไม่สำคัญแต่มึงใช้พี่เดือนมึงตายมึงจะตัดหัวมึงไอ้นายรับพอดี เอ้าแล้วมึงไม่ตามไปแล้วมึงบ้าไง ทำไม ข้าเจ้าตายนี่เดือดร้อนกันทั้งหมดโดนตัดหัวหมด อ่ะ ไปนี่ ไปเร็ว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 ไปด้วย ใครก็ยังนั่งงงเลยครับเฮ้ย เดี๋ยวพี่พาขึ้นอ่ะ จะพาขึ้นมาย้อนกลับมาทางด้านบนเราเดินทางเข้ามาจากเพชรดอกดินกันต่อพี่น้องหลังจากที่ใช้เดือนไปแล้วครับ สัญญาเกิดคิดถึงลูกนะอะไรที่เป็นของเราก็เป็นของเรานะลูก แต่ผมฉันตัดใจไม่ได้อะผมฉันรักคุณพรสุริยา เดี๋ยวอาหาให้ใหม่ก็ได้ลูกแถวนี้เยอะแยะไปนะลูก จะมีเหรอพี่ครู ถ้าหาไม่ได้เดี๋ยวอาแบ่งให้ก็ได้ นะลูกนะ แบ่งอะไรล่ะ อ่ะแบ่งความรักโดยที่ไม่ต้องมีสามีมีอะไรในลูก แป๊บแล้ว ให้อาคนเดียวก็พอแล้ว นึกว่าแป๊บชาย เฮ้ยมึงคิดว่ามึงเป็นใหญ่ได้ยังไงวะส่งให้ผู้หญิง คุยกันอยู่ ตัวเล็กๆไปตายที่บริลาช้างแน่จริงมึงก็ออกมาสิวะไปไปเฮ้ยมึงคิดว่ามึงเป็นใหญ่ได้เหรอแน่จริงอย่าทำเหมือนตาหัวหัวอยู่ในกระดองสิวะ นี่ใครนะฮะมาร้องด่าเราหน้าเข้าพระโรง แน่จริงออกมาสิวะต้องอย่างนี้เลยนะ เราไม่กลัวเจ้าหรอกเราใหญ่อยู่แล้วแต่เราคือแล้วมันเองเลย เดี๋ยวนะพอดีใครมึงจริงใครจะมึงไปไปไป ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมึงจะแทงมึงก็เลยไม่ดีที่ผ่านที่แทงผิดพวกเข้าไปอ่ะเอาออกไม่ได้ต้องบอกก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวนะพอดี จะไปใครกันเนี่ย ใจเย็น มึงใช้พี่เดือนพี่สาวก็คุยดินไปตายกูจะฆ่ามึงเดี๋ยวเฮ้ย ไอ้เด็กกูเรียกมึงอ่ะ เฮ้ยฆ่ามึงเลยไอ้ดาว เฮ้ยจะไปว่าใครเนี่ยมึงเนี่ยใครเลย เดี๋ยวดิเดี๋ยวพอดี ก่อนที่ผมไปก่อน ใจเย็นเลยทำไมต้องใช้พี่เดือนไปตายด้วย ใจเย็นสิ เดี๋ยวก่อน กูชื่อวดินเป็นน้องชายของพี่เดือน ก็ไปน้องเลย ใช่แล้วพี่ ฟังแล้วก่อนใจเย็นๆค่อยพูดค่อยจากันนั่งลงเจ้าตามหาใคร ใจเย็นก่อนก็คงไม่เข้าใจทำไมต้องส่งตัวพี่เดือนเห็นไปที่บดีราช้างด้วยเพราะอะไร นี่เจ้าก่อนจะมากใช่ไหม ก่อนนะก็ใช่เลยสิฉันที่พี่เดือนไปตายใครจะไม่โกรธวะ ฉันบอกให้ใจเย็นๆก่อนอีหนูต้องฝึก โอ้แม่ให้รับไปประตูหน้าเลยเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว แล้วทำไมล่ะอาจ้องแต่จะอยู่แต่ข้างหลังอ่ะเอาไม่เอาลูก อย่าเดี๋ยวก็เป็นแซนด์วิชกันหรอกไม่เอาจะมาเดี๋ยวใจเย็นเมื่อกี้ชื่ออะไรนะ ชื่อดีเป็นน้องของพี่เดือน กินเป็นน้องของพี่เดือนตายแล้วหล่อซะด้วยสุริยาก็ต้องมีเมียอยู่แล้วแหละคนนี้ก็หล่อ
ฟังสิ มึงต้องให้เขานึกเรื่องแป๊บนี่ มึงฟังสิป่าขลังจะได้ใส่สีถูกกับเขา ใครวะ แล้วขอร้องอ่ะพี่ว่าจริง นี่แหละสาเหตุที่ฟังชาวบ้านชาวช่องเขา หลาย ไอ้ ค กู น ตาล้าตาเรือ ไม่มีสีเขียวพวกมึงก็อยากจะให้กูเป็นเกล็ดดำเนี่ย นี่เลย เจ้าโกรธเราในทางร้อนเราใช้ให้พี่สาวเจับเดินทางเข้าสู่แผ่นดินแดนช้างเช่น ใช่ เรามีเหตุผล เหตุผลอะไรทำไมต้องส่งตัวพี่เดือนไปด้วย เพราะพี่สาวเจ้าเป็นผู้หญิงคนเดียว ที่มีปานแดงกลางฝ่ามือซ้าย นั่นก็ถูกต้องตามตำรา ตำรา ที่โหนหลวงของเรา ได้ทำนายไว้ ไม่จริง ว่าผู้หญิงที่มีปานแดงกลางฝ่ามือซ้ายจะเป็นคนช่วยแผ่นดินชัยพลังกลางเออ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปเนอะ พี่เดือนไม่มีปานแดงมันมีไปไม่ได้นะพี่ พ่อเอา เออ พี่ขนาดพี่มึงยังใส่คนละสีกับมึงเลย นั่งกับกูแท้ พ่อ ๆน่าจะใส่สีเงินมาเป็นเพื่อนกูทั้งหมด นั่งข้างๆมันเป็นพูดไปตามนะครับ พ่อยังไม่ตาย ไม่ใช่วิญญาณพ่อจริง พ่อ ๆพ่อยังไม่ตาย พ่อรู้หรือยังเจ้าส่งตัวพี่เดือนไปที่ลานช้างมันจะเป็นไปได้ยังไงกับพ่อพี่เดือนมีปานแดงที่ฝ่ามือข้างซ้ายจริงเหรอพ่อ เป็นไปได้สวัสดี เก็บดาบก่อนไม่ต้องจะฆ่าตัวตายไม่ต้องหาแล้วคุยกับลูก ดินลูกพ่อหยุดทำนิสัยเช่นนี้ได้แล้ว พ่อ นี่มันต่อหน้าพระที่นั่งฟังคำพ่อให้ดี พี่เดือนของเจ้า เป็นผู้หญิงตามคำทำนาย ที่จะปราบศึกครั้งนี้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วพระองค์ท่านทำถูกต้องที่สุดที่ส่งตัวพี่สาวของเจ้าไป พี่ของเจ้าน่ะทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อแผ่นดิน เพราะฉะนั้น เจ้าควรภูมิใจในตัวพี่เดือนของเจ้า ครับพ่อ ผมฟังแล้ว ดินไม่รู้ว่าพี่เดือนเนี่ยมีปานแดงที่ฝ่ามือข้างซ้ายจนเชียร์ข้าได้ยัง ขอเดชะเนี่ยค่ะกระบอกฉันต้องขอประทานอภัยด้วยกระบอกฉันด้วยความโมโหด้วยความที่เป็นห่วงพี่สาว ก็เลยไม่ได้ไถ่ถามให้รู้ซะก่อนว่าเพราะอะไรได้โปรดเมตตาไว้ชีวิตกระบอกฉันด้วยนะพี่นะคะ ได้โปรดเถิดพระเจ้าค่ะ เขาไม่โกรธไม่ เจ้า โกร หญิง ธ ชายกระหม่อมชันมาจากบ้านนอก ไม่เคยเข้าวังหลวง หากว่าพระองค์ไม่พอใจในการกระทำของไอ้ดินสั่งตัดหัวกระหม่อมชันเลยพระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันขอชีวิตพ่อเถิดพระเจ้าค่ะข้าอภัยให้เจ้าเขาอภัยได้ยินไหมเนี่ยข้าเข้าใจ เป็นความจริงหรือไม่คะ ว่าเจ้าเป็นน้องเจ้ามีสิทธิ์ที่จะห่วงและห่วงพี่ เนี่ยค่ะ ข้าชอบใจเจ้าเหลือเกินหัวใจเจ้านี่มันแกร่งแข็งกล้า เขาชอบคนแข็งกล้าคนอย่างนี้สิข้าอยากได้เป็นทหารเจะมีงานมีการทำหรือยังเออก ระบอกฉันไม่มีงานทำเลยพี่นะคะ ก็ดีถ้าเช่นนั้นแล้วข้าจะรับเจ้าหญิงไว้เป็นทหารของข้าและข้าจะขอแต่งตั้งให้เจ้ามีตำแหน่งเป็นถึงขุนพลดอกดินโอ้โหลุย ลูกพ่อ เป็นพระมหากรุณาล้นเกล้าล้นกระหม่อมพี่นะคะประธานยศที่บอกฉันเป็นยอดของคุณเลยเหรอพี่นะคะ อะไร พ่อจะเก่งเลย อยู่ลูกไม่เป็นไรผมอยู่ตั้งนานเป็นแค่ขุด อ้าวเพื่อนกูมาตั้งใจจะฆ่าเจ้าร อแม่ทับดอกดินข้างหลัง เพื่อนกูรอไม่ทับดอกดินเขา กูอยากจะรู้นะว่ามันทับดอกดิน มัน จะทนทานต่อไปได้ไหม มันไม่ทับเลย โอ้ยอยากมียศใหญ่จังเลย กูมึงสู้เพื่อนกูไม่ได้หรอก เฮ้ยไอ้ดินจะฆ่าได้จะโอ้ยจะฆ่าได้เหมือนกันโอ้แต่ฟันเจ้า ฟันไม่ได้ ทำไม ถ้าฟันเนี่ยพวกเธอเจ้าเขาไม่ชอบมึงต้องแทงเท่านั้นแทงให้มิด ทหารลายล้อมไปหมด แทงหลายๆรอบขอโทษนะเสียงนกเสียงกาถ้าแทงหลายๆรอบฉันให้เป็นดาว โอ้โห จะหายเข้าแล้วอะไรนะ
กูมีกี่เล่มจะแทงให้หมดทุกเล่ม ไปเพื่อนแข็งสิขี้แตกอ่ะ เฮ้ยมึงจะอยู่ไหนไอ้ก้าวตัวตาเร็วเร็วอะไรเนี่ย มึงจะทำอะไรสุริยาใจเย็นๆมึงเป็นอะไร จะฆ่ามึงก่อนนะ เนี่ยจะทำอะไรอ่ะ ไอ้ทำอะไรน่ะ ขอเดชะ แกคิดหรอกผมว่าชนฉันเหรอเนาะ ฉันไม่ได้คิดจะปกป้องชนพวกท่านตัวฉันแค่จะทำท่าฆ่าพวกเฉยๆไอ้ดินมาจากไหนไม่รู้จะมาฆ่าพวกท่านจะแต่งตั้งให้มันไปเป็นแม่ทัพเลย อ๋อนี่เห็นว่าดีจะฆ่าข้า อยากเป็นแม่ ได้เป็นทุกคนหลังดินมึงเลยที่จะทำวะใครอย่างนั้นมึงติดกลาหัวไอ้โนแล้วจะมาไปตัดหัวเลยไป พ่อกูตายแล้วพ่อเหลือแค่ไม่เอาไม่ตาย อย่าไปฆ่ามันเลยไม่ต้องฆ่า ไหนหรอกไหน อยู่กับเพื่อนทุกคนโอ้โห มีรู้จักที่ต่ำที่สูง ขอเดชะพี่ยะค่ะตอนนี้เนี่ยกระหม่อมฉันรู้สึกว่าพี่เดือนพี่สาวกระหม่อมฉันก็ไปตั้งนานแล้วกระหม่อมฉันรู้สึกเป็นห่วงอยากจะรู้ว่าถึงแม้ว่าพี่เดือนจะเป็นคนเก่งแต่พี่เดือนเนี่ยไปเป็นเพียงตัวคนเดียวและเป็นผู้หญิงด้วย ก็ไม่รู้ว่าพี่เดือนจะเอาตัวรอดกลับมาได้หรือเปล่านะพี่ยะค่ะพระองค์ จะพูดว่าฉันคิดได้พอดีนี่เวลาผ่านไปหลายเดือนแล้ว เดือนไม่ยอมส่งข่าวมาบอกฉันสักคำหนังสือสักตัวจดหมายสักฉบับยังไม่เคยส่งถึงมือฉันหมายความว่ายังไงกัน ขอเดชะพระเจ้าค่ะถ้าจะให้กระหม่อมทนอยู่แบบนี้ก็คงอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วกระหม่อมคิดถึงเดือนแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าเดือนเป็นเช่นไรถ้าเช่นนั้นกระหม่อมฉันจะขออาสา ติดตามพี่เดือนไปคอยดูสังเกตการณ์ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่ากระหม่อมฉันขอไปกับพี่สุริยาแล้วกันพี่ยังไงกระหม่อมขอไปด้วยพี่เจ้าค่ะ ก็ได้หากเจ้ามั่นใจขอให้เจ้าจงตามเดือนกลับมาให้ได้และข้าจะรอคอยฟังข่าวดีที่วังหลวงโชคดี คุณเจ้าค่ะ ฉันจะรอนะพี่นะ มีสัตว์ป่าไม่ตายครับตลกไม่เคยตายเนาะตลกไม่เคยตาย หัวอกเป็นพานดังเพลิงเผาใหญ่พี่สาวเราเดรวนไปด้วยดิหรือทำเป็นบิดผิดกระบวนทำเรื่องเสกสวนชวนเศร้าหรือน้องแปรพักเมียรักของพี่มีอะไรหรือเปล่าไม่มีผัวใหม่ หรือน้องตัวเกียร์ไกลเปลี่ยนใจไม่มีผัวใหม่รับเอา